เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งแต่หัวใจหลักที่ขับเคลื่อนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์คือการมุ่งเน้นการสร้างสุขภาวะที่ดีและความเท่าเทียมเพื่อทุกชีวิตครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มุ่งพัฒนายกระดับระบบบริการสุขภาพด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยและมีคุณภาพสูงเพื่อเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ขาดแคลนตามพระปณิธานมากกว่าการรักษาคือการสร้างรากฐานทางสุขภาพที่แข็งแรงให้กับสังคมไทยภารกิจนี้จะสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ช่วยกันสนับสนุนให้ประชาชนและสังคมไทยมีสุขภาวะที่ดีและเป็นกำลังของประเทศชาติต่อไปทุกการให้มีความหมายเพื่อให้ทุกการรักษาเป็นไปได้ครับการบริจาคของคุณคือการร่วมสร้างอนาคตทางการแพทย์ที่มั่นคงคือการช่วยสืบสานพระปณิธานที่ยิ่งใหญ่และเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดีเพื่อให้คนไทยทุกคนอย่างยั่งยืนครับ